อนแล้วเดี๋ยวเตรียมลงน้ำทีหลังทีนี้ไม่อืดแล้วแต่ปันนี้ไปแล้วเอาไปเก็บไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินแก้ผ้าขึ้นมาข้างในมันมีนะน้ำมันก็ไหลมาจากมันเป็นฝักที่ตรงนี้พี่จะปาทำอย่างนี้ดิเนี่ยสดนะใช่ใช่ไหมมีน้ำปะ